สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับอยู่กับรายการ RPG Gamer Caster ไทยวันนี้จะมาเล่นเกม Monster Dad โอ้ยเสียงดังไปโอ้ยเร็วเร็วมาครับนี่ด้วยเทมผมดูเงินดูเพชรผมจะไปเล่นด่านที่ตกค้างไว้อะไรวงซอมบี้แล้วเราเหมือนจะดับปืนกลมือถนัดปืนนี้มากแหลกจุงเบยแรงหัวหลุดไปซะมึงมาครับ